สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านก่อนอื่นอาจารย์บรรทูลบุญอิฐบอกให้มะลีว่าให้บอกพี่น้องทุกท่านว่าจริงๆแล้วเช้าวันนี้อาจารย์อยากจะอยู่ที่นี่มากเลยแต่อาจารย์ไม่สามารถสับเปลี่ยนได้เพราะว่าจำเป็นต้องทำหน้าที่ในฐานะประธานภาค6ในการไปเยี่ยมเยียนคริสตจักรที่อยู่ในสังกัดภาค6ดังนั้นเช้านี้จึงขออภัยแล้วก็อาจารย์บอกฝากความคิดถึงพี่น้องทุกท่านด้วยส่วนอาจารย์เดวิดกอสลิงเนี่ยเป็นซุปเปอร์วิเซอร์ของอาจารย์แปนอาจารย์บรรทูลสมัยที่อาจารย์ทำวิทยานิพนธ์ถ้าปราศจากท่านคงไม่ได้จบแน่นอนนะคะอาจารย์จบด้านนิวเคลียร์ฟิสิกส์นะคะแล้วก็เป็นทั้งศาสนาจารย์เรียนทั้งศาสนาศาสตร์ด้วยอาจารย์ มีประวัติโชคโชนมากอาจารย์เคยอยู่ทั้งที่อินเดียทั้งปากีตอนอยู่ปากีก็อยู่ที่เป็นผู้อำนวยการของเอ็ดเวิร์ดส์คอลเลจมหาวิทยาลัยที่เพชวาสมัยนั้นเป็นสมัยที่มีทาลิบันที่มีระเบิดแล้วก็เป็นคนยุโรป1 ใน 2 คนอีกคนหนึ่งคือเป็นกงสุลอังกฤษอยู่ที่นั่นนะคะแล้วนอกจากนั้นอาจารย์ยังเคยอยู่ที่เจนีวาทำงานกับ WCC แล้วก็อยู่ที่ East West Center ที่ฮาวายนะคะแล้วอาจารย์มีผลงานเขียนหนังสือเยอะมากและครั้งนี้อาจารย์ก็มาเมืองไทยอาจารย์ตอนนี้อายุ70กว่าแล้วนะคะเกษียณแล้วแต่อาจารย์ก็ยังทำงานเป็นซูเปอร์วิเซอร์ยังมีนักศึกษาปริญญาเอกอยู่ในความดูแลของท่านอยู่แล้วท่านมาเมืองไทยคราวนี้ก็ไม่ใช่มาเฉยๆมาเยี่ยมมะลิกับอาจารย์บรรทูลเฉยๆแต่ว่าท่านมาเก็บข้อมูลอีกเพราะว่าท่านต้องการเขียนหนังสืออีกในเรื่องเกี่ยวกับหมอที่เป็นพระสงฆ์ในการทำงานกับชุมชนค่ะอันนี้คือประวัติคร่าวๆถ้าใครอยากทราบเยอะกว่านี้ก็เดี๋ยวคุยกับอาจารย์ได้ตอนหลังนมัสการค่ะขอเรียนเชิญเลยครับขออาจารย์ได้ครับเสร็จแล้ว Good morning, everybody. Kokun Makap. Sawadee Kap. And thank you, Millie, for interpreting for me. And thank you for your generous introduction. ขอบคุณที่มีโอกาสสวัสดีทุกท่านนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำเมื่อกี้ I noticed that you like to sit well back in the church. ผมสังเกตว่าพี่น้องชอบที่จะนั่งไปทางข้างหลังข้างหน้าแทบไม่มีใครนั่งเลย So I'd like to tell you about a congregation where they were building a new church. And knowing that the people always like to sit right at the back, the pastor, the minister, talked to the builder of the new church and made a special arrangement. เพราะว่าศิษยาภิบาลทราบถึงลักษณะนิสัยของสมาชิกว่าสมาชิกเนี่ยชอบนั่งข้างหลังเพราะฉะนั้นศิษยาภิบาลก็เลยคุยกับช่างก่อสร้างว่าจะทำอะไรพิเศษอย่างบางอย่าง At the beginning of every service, the pastor would pull a lever and the carpet and the floor would move all the pews forward right under the pulpit. อาจารย์บอกว่าศิษยาภิบาลท่านนั้นให้ช่างเนี่ยทำว่าตอนเริ่มนมัสการเนี่ยอาจารย์ก็จะชักคันชักซึ่งคันชักเนี่ยมันก็จะดึงพรมนะคะที่นู่นมันจะมีพรมมันก็จะทำให้ลากไอ้เก้าอี้ทั้งหลายเลื่อนขึ้นมาข้างหน้า What the pastor didn't know was that one of the church council had also talked to the builder. แต่ศิษยาภิบาลไม่ทราบว่ามีคณะธรรมกิจท่านหนึ่งก็พูดกับช่างก่อสร้างด้วยเหมือนกัน And every time the sermon went on too long, ว่าเมื่อไรก็ตามที่อาจารย์เทศนานานเกินไป the church councillor would push a button, ผู้ปกครองท่านนั้นก็จะกดปุ่ม and the minister would disappear through a trapdoor in the floor. แล้วศิษยาภิบาลก็จะประตูปิดที่ข้างล่างเนี่ยมันก็จะเปิดออกแล้วให้ศิษยาภิบาลหล่นลงไปข้างล่าง But I hope you can all hear me clearly through this microphone. แต่ผมหวังว่าทุกคนจะได้ยินผมชัดจากไมโครโฟนตัวนี้
and through Millie's excellent interpretation. แล้วก็ได้ยินเสียงที่ข้าพเจ้าแปล I have been to this church once before. ข้าพเจ้าเคยมาที่คริสตจักรแห่งนี้ครั้งหนึ่งมาก่อน It was about 12 years ago, เมื่อประมาณ12 ปีที่แล้ว and it was at the invitation of the Reverend Dr. Bantoon, โดยการเชื้อเชิญจากศาสนาจารย์ดร.บรรทูล and I am now staying with Bantoon and Millie and their family. และข้าพเจ้าตอนนี้ก็พักอยู่กับศาสนาจารย์บรรทูลมะลิแล้วก็ครอบครัว So I'm very privileged and very happy to be with you this morning. ดังนั้นผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งและที่มีโอกาสมาอยู่กับท่ามกลางพี่น้องในเช้าวันนี้ Bantoon has gone to take a service in Pattaya there. ศาสนาจารย์บรรทูลต้องไปเทศนาและนำนมัสการที่คริสตจักรที่พัทยา I got to know Reverend Dr. Bantoon very well in England. ผมมีโอกาสรู้จักศาสนาจารย์ดร.บรรทูลอย่างดีตอนสมัยอยู่ที่อังกฤษ He did his doctorate there. เพราะว่าที่อาจารย์บรรทูลไปทำปริญญาเอกที่นั่น And I was his PhD supervisor. และข้าพเจ้าก็เป็นซูเปอร์วิเซอร์ของปริญญาเอกที่นั่น But although I was the professor and he was the student, ถึงแม้ว่าผมจะเป็น professor แล้วเขาเป็นลูกศิษย์เป็นนักเรียน I think I learnt more from him than he did from me. ผมคิดว่าผมเรียนจากอาจารย์บรรทูลมากกว่าที่อาจารย์บรรทูลจะเรียนรู้จากผม I'd like to have the reading for this morning, which is about John the Baptist. ผมอยากจะให้อ่านข้อพระธรรมที่เกี่ยวกับยอห์น It was John the Baptist who came before Christ appeared and prepared the way for him. ท่านยอห์น the Baptist เป็นคนที่เตรียมทางก่อนที่พระเยซูคริสต์จะทำพันธกิจในโลกนี้ So it's a good passage to read just before Christmas. ดังนั้นพระธรรมตอนนี้เป็นพระธรรมที่เหมาะสมที่เราควรที่จะอ่านก่อนเทศกาลคริสต์มาส It's quite a stern one, quite a severe one. มันเป็นข้อความที่เตือนที่ค่อนข้างจะแรง But it's about how we prepare the way for the Lord. มันเกี่ยวข้องกับว่าเราควรที่จะเตรียมตัวอย่างไรเตรียมทางให้กับพระคริสต์อย่างไร And therefore we must take this stern message seriously. ดังนั้นเราจะต้องฟังคำเตือนที่รุนแรงนี้อย่างเอาใจใส่พระธรรมยอห์นบทที่1ข้อ19ถึง23อยู่ในสูจิบัตรของทุกท่านนะคะจงเตรียมมันคาสำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้านี่เป็นคำพยานของยอห์นคือเมื่อพวกยิวส่งพวกปุโรหิตและพวกเลวีจากกรุงเยรูซาเล็มไปถามท่านว่าท่านคือผู้ใดท่านได้ยอมรับท่านไม่ได้ปฏิเสธคือได้ยอมรับว่าข้าพเจ้าไม่ใช่พระคริสต์เขาทั้งหลายจึงถามว่าถ้าเช่นนั้นท่านเป็นใครเล่าท่านเป็นเอลียาหรือท่านตอบว่าข้าพเจ้าไม่ใช่เอลียาท่านเป็นผู้เผยพระวจนะนั้นหรือและท่านตอบว่ามิได้คนเหล่านั้นจึงถามว่าท่านเป็นใครขอให้เราได้รับคำตอบเพื่อจะได้ไปบอกผู้ที่ใช้เรามาท่านกล่าวว่าท่านเป็นใครท่านตอบว่าเราเป็นเสียงของผู้ที่ร้องประกาศในถิ่นทุรกันดารว่าจงกระทำมันคาขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้ตรงไปตามที่อิสยาห์ผู้เผยพระวจนะได้กล่าวไว้ So it's a stern message, but we are still in Advent. It is not Christmas yet. พระธรรมตอนนี้เป็นพระธรรมที่เตือนเราแต่ว่าเรายังอยู่ในเทศกาล Advent คือเทศกาลก่อนคริสต์มาสเรายังไม่อยู่ในคริสต์มาส I don't want to spoil your Christmas. ข้าพเจ้าไม่ต้องการที่จะทำให้คริสต์มาสของคุณหมดสนุก But there was nothing in his message about Christmas trees. แต่ในพระธรรมตอนนี้ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับต้นคริสต์มาส Or shepherds or wise men.
หรือคนเลี้ยงแกะหรือโหราจารย์ It was a very stern judgment of the way people lived. แต่พระธรรมตอนนี้เตือนเราถึงสิ่งการพิพากษาที่มาถึงในการที่ว่าวิธีการดำเนินชีวิตของเราจะเป็นอย่างไร John the Baptist lived a very simple life. อาจารย์ยอห์นดำเนินชีวิตที่เรียบง่าย He ate locusts and lived in the wilderness. ท่านดำเนินชีวิตอยู่ในถิ่นทุรกันดารกินตั๊กแตนแล้วก็น้ำผึ้ง He was a prophet. ท่านเป็นผู้เผยพระวจนะ Jesus also called himself a prophet. พระเยซูคริสต์เองก็ทรงเรียกพระองค์เองว่าผู้เผยพระวจนะเหมือนกัน And I think that the prophets are very important for Christians. และผมคิดว่าผู้เผยพระวจนะมีความสำคัญมากสำหรับคริสเตียน I'd like to say a little about them because I think they are so important. และผมก็อยากจะพูดบางอย่างเกี่ยวกับผู้เผยพระวจนะก่อนเพราะผมคิดว่าผู้เผยพระวจนะมีความสำคัญ The prophets range from Elijah to John the Baptist. ผู้เผยวจนะมีเริ่มตั้งแต่เอลียาจนถึงยอห์นบัพติสโต My favorite one is Amos. แล้วคนที่เป็นผู้เผยพระวจนะคนโปรดของผมคืออาโมส In fact, my favorite book in the Bible is the book of Amos. จริงๆแล้วหนังสือเล่มที่เป็นที่โปรดของผมมากที่สุดก็คือหนังสือพระธรรมอาโมส Because Amos spoke very clearly about God's justice. เพราะอาโมสพูดอย่างชัดเจนเกี่ยวกับความยุติธรรมของพระเจ้า And I believe that justice is the foundation of a lot of Christian teaching. และผมคิดว่าความยุติธรรมเป็นพื้นฐานของคำสอนของคริสตศาสนา The prophets all taught about God's justice. และผู้เผยพระวจนะทุกคนก็พูดถึงความยุติธรรมของพระเจ้า One of the things that Amos said about the people around him, the people in Jerusalem, แล้วสิ่งหนึ่งที่อาโมสพูดเกี่ยวกับคนที่มีชีวิตอยู่ในสมัยของท่านในเยรูซาเล็ม he condemned the way they treated poor people in their society. ท่านกล่าวติเตียนคนสังคมในสมัยนั้นถึงวิธีการดำเนินชีวิตของเขา He said in one passage in Amos, "You buy the needy for a pair of shoes." ท่านกล่าวในพระธรรมอาโมสตอนหนึ่งว่าเจ้าซื้อคนที่ยากไร้ด้วยในราคาของรองเท้าเพียงคู่เดียว For the price of a pair of shoes, he said, you could buy a poor person for life. ในราคาของรองเท้าเพียงคู่เดียวคุณสามารถซื้อคนยากจนคนหนึ่งทั้งชีวิตที่จะต้องมารับใช้คุณ How much does a pair of shoes cost in Bangkok? รองเท้าคู่หนึ่งมีราคาเท่าไหร่ในกรุงเทพ If I went out to Silom and bought a pair of shoes, how much would I pay? ถ้าผม roughly? เดินออกไปที่ถนนสีลมแล้วไปซื้อรองเท้าสักคู่หนึ่งจะราคาสักประมาณเท่าไหร่ครับ Kitna, how much? คุณพอจะบอกได้ไหมครับว่ารองเท้าคู่หนึ่งราคาเท่าไหร่ 1,000 baht? 1,000 บาท Pan baht? Harloi? 500 Sipha? 15 บาท Sipha, maybe 1,000 chapels, samloi. But shoes, proper shoes, maybe 1,000 baht. ถ้าเป็นรองเท้าแต่อาจจะ300ถ้าเป็นรองเท้าที่เป็นคัชชูอาจจะเป็นพัน For that amount of money, you could buy a human being for life. They became your personal property. ลองคิดดูในราคาเพียงแค่นั้นคุณสามารถซื้อชีวิตมนุษย์1 คนที่จะเป็นทรัพย์สมบัติของคุณได้ That is a terrible thing. นั่นเป็นสิ่งที่แย่มาก People are not the property of other people. ๆเพราะมนุษย์ไม่ควรที่จะเป็นทรัพย์สมบัติของคนอีกคนหนึ่ง When I first came to Thailand some 30-40 years ago,
เมื่อ 30-40 ปีที่แล้วตอนที่ผมมาประเทศไทยเป็นครั้งแรก Poor people came to Hulampong Station looking for jobs. คนยากจนมาที่สถานีหัวลำโพงเพื่อที่จะหางานทำ And you could buy them for domestic labor และ for very low price. คุณสามารถซื้อหรือจ้างแรงงานเพื่อที่มาทำงานบ้านในราคาที่ถูกมาก I hope that is not happening today. ผมหวังว่าสิ่งแบบนี้ปัจจุบันนี้ไม่เกิดขึ้นแล้ว But there are many refugees and asylum seekers who will do anything for a small amount of money. แต่ในปัจจุบันนี้ก็ยังมีผู้ลี้ภัยที่พลัดถิ่นที่จะทำอะไรก็ได้เพื่อแลกกับเงินจำนวนน้อยนิด And we must not take advantage of them and look at and spoil their chances. แล้วเราก็ไม่ควรที่จะเอารัดเอาเปรียบเขาโดยไม่ให้อนาคตกับพวกเขา So the prophets preached against this kind of corruption and exploitation. ดังนั้นผู้เผยพระวจนะจะพูดย้ำเตือนประชาชนถึงความอายุติธรรมความเหลื่อมล้ำในสังคม In a few minutes, I'm going to give you a poem about Christmas. แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมจะให้กลอนที่เกี่ยวข้องกับคริสต์มาสให้คุณฟัง And I'm going to ask you to pretend และผมจะให้คุณจินตนาการ that Christ was born in a railway carriage in Hulampong Station. ว่าพระคริสต์ทรงบังเกิดที่สถานีรถไฟหัวลำโพงในตู้รถ Because that's more near to the truth of his birth than the way we look at the stories. เพราะว่านั่นมันใกล้เคียงกับความจริงในเรื่องราวของพระเยซูคริสต์มากกว่าที่เราจินตนาการในปัจจุบันที่เป็นสิ่งที่สวยงาม But just to come back to the prophets for a moment, ให้เรากลับมาดูเรื่องเกี่ยวกับผู้เผยพระวจนะอีกครั้งหนึ่ง they preached about God's justice, ผู้เผยวจนะจะพูดถึงความยุติธรรมของพระเจ้า and their preaching met with opposition. และทุกครั้งที่ผู้เผยพระวจนะพูดถึงการพิพากษาพูดถึงความยุติธรรมที่พระเจ้าเรียกร้องพวกเขาก็จะเผชิญกับการต่อต้าน Several were killed. และหลายท่านก็ถูกฆ่า John the Baptist had his head cut off แม้แต่ยอห์นเองก็ถูกตัดศีรษะ because he annoyed the queen. เพราะท่านไปทำให้พระราชินีโกรธ Her name was Herodias, and she was the wife of Herod the king. เธอชื่อเฮโรเดียสแล้วก็เป็นภรรยาของกษัตริย์เฮโรด He annoyed her by preaching about immorality. เพราะยอห์นไปทำให้เธอโกรธเพราะว่ายอห์นกล่าวว่ากษัตริย์เฮโรดในการประพฤติที่ไม่ถูกต้องผิดศีลธรรม There was a terrible story in the Gospels about his death. แล้วก็เราจะเห็นเรื่องราวของจุดจบของยอห์นที่ไม่ค่อยสวยนัก He had his head cut off on the orders of Herodias. ยอห์นถูกตัดศีรษะโดยคำสั่งของหรือความปรารถนาของเฮโรเดียส That is what happens when you preach the truth to power. และนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราพูดความจริงกับคนที่มีอำนาจ Jesus Christ was killed แม้แต่องค์พระเยซูคริสต์พระองค์ก็ทรงถูกประหาร because he taught that God's love is for all. เพราะว่าพระองค์สอนว่าความรักของพระเจ้าสำหรับทุกๆคน And not just the religious few. และไม่ใช่สำหรับเฉพาะผู้นำทางศาสนาหรือคนที่มีจิตวิญญาณสูงส่งเท่านั้น So the Christmas stories in the Bible, we must look at all of them. ดังนั้นเรื่องราวของคริสต์มาสเราจะต้องดูภาพทั้งหมดภาพรวมทั้งหมด At the time of the birth of Christ, ในตอนที่พระเยซูคริสต์ทรงบังเกิด King Herod ordered that all the firstborn babies กษัตริย์เฮโรดได้มีคำสั่งให้ฆ่าทารกที่เกิดใหม่ should be killed. จะต้องถูกฆ่าทุกคน
What a terrible story. มันเป็นเรื่องราวที่เลวร้าย But it's part of the story around Christ's birth. แต่ถึงแม้ว่ามันเป็นเรื่องราวที่เลวร้ายแต่มันก็เป็นเรื่องราวที่ประกอบกันเป็นเรื่องราวของการทรงมาบังเกิดขององค์พระเยซูคริสต์ But it doesn't really fit in with our Christmas trees and our shopping and all the rest of it, แต่ does it? เรื่องราวเหล่านี้ที่เลวร้ายมันไม่ค่อยเข้ากันกับบรรยากาศของต้นคริสต์มาสของความเฉลิมฉลองของสิ่งสวยงาม But it's part of what really happened. แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง And we must face the truth about these stories and these events. ๆ แล้วเราจำเป็นที่จะต้องเผชิญความจริงที่เกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ And not try to sugar them. แล้วไม่พยายามที่จะเอาน้ำตาลมาเคลือบปกปิดทำให้มันหวานชื่น Now, I said I was going to try and tell you about the first Christmas if it happened in Bangkok. แล้วตะกี้ผมบอกว่าผมจะพยายามให้คุณจินตนาการว่าถ้าคริสต์มาสครั้งแรกที่เกิดถ้าสมมติคริสต์มาสเกิดขึ้นในกรุงเทพในบริบทไทยจะเป็นอย่างไร Well, we haven't got any stables with cattle and straw and things like that in them, have we? ในกรุงเทพเราคงไม่มีโรงนาที่จะมีวัวที่จะมีรังหญ้าใช่ไหมครับ And you won't find any shepherds if you go out onto Ceylon. และคุณก็คงไม่เจอคนเลี้ยงแกะถ้าคุณเดินออกไปที่ถนนสีลม The wise men are all busy in Chulalongkorn University. แล้วคนนักปราชญ์ทั้งหลายก็คงไม่มีเวลาว่างอยู่ในมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ And you can't see the Star of Bethlehem because of the traffic pollution. แล้วคุณก็คงมองไม่เห็นดวงดาวที่แปล่งประกายสวยงามนั้นเพราะว่าหมอกควันพิษของการจราจร So let's tell the story differently. ขอจอด้วยค่ะวิเชียร Let's imagine. ดังนั้นให้เรามาลองจินตนาการภาพว่าถ้าคริสต์มาสเกิดที่กรุงเทพจะเป็นอย่างไร Let's imagine Joseph and Mary begin their journey in where the rich people live in Sukhumvit. ให้เราลองจินตนาการว่าโยเซฟกับมาเรียเริ่มต้นการเดินทางแล้วไปที่ถนนสุขุมวิทซึ่งเป็นบริเวณที่คนร่ำรวยจะอยู่กัน And then they travel down Ramasi. แล้วก็เดินทางมาตามถนนพระราม4 And then they come to Hulampong. Now I've written a yes. แล้วก็มาที่หัวลำโพง I've written this poem in English. ผมเขียนกลอนบทนี้เองเป็นภาษาอังกฤษ And it rhymes in English. ในภาษาอังกฤษมันก็จะมีสัมผัสนะคะ But สัมผัส not in Thai. แต่เวลาแปลแล้วมันยากค่ะที่จะแปลให้มันมีสัมผัสเป็นกลอนได้ I can't help that. ซึ่งผมคงทำอะไรไม่ได้เวลาแปล So I'll read it to you now. ข้าพเจ้าจะอ่านให้คุณฟัง Here's my version of Christmas in Bangkok. อันนี้คือถ้าคริสต์มาสเกิดขึ้นในกรุงเทพจะเป็นแบบนี้ในจินตนาการของผม So Joseph and Mary. โยเซฟกับมารี Joseph came to Sukhumvit โยเซฟมาสุขุมวิท and down King Rama's road. และเลี้ยวเข้าถนนพระราม4 Evicted from his Isan slum, ถูกขับไล่มาจากชุมชนแออัดอีสาน and now of no abode. และเดี๋ยวนี้ไร้ที่อยู่ Mary sought a lodging there, มารีหาที่พักที่นั่น rest place for her head, เพื่อวางศีรษะพักผ่อน but all the crowded houses there แต่บ้านที่มีดาดดื่นแถบนั้น could offer them no bed. ไม่มีที่นอนสำหรับเขาทั้งสอง At last they came to Hulampong, ในที่สุดทั้งคู่มาถึงหัวลำโพง where a porter found them room. เด็กขนกระเป๋าหาที่พักให้ In a shunted, unused guard's van, ในตู้กาดที่ไม่ใช้แล้ว half shrouded in the gloom, ผลักออกไปในมุมสลัว and there with no possessions, ๆที่นี่เองไม่มีข้าวของอะไรเลย no padungkan standing by. ไม่มีพดุงคันคอยช่วยเหลือ There rang throughout the station เสียงร้องของทารกแรกคลอด
the newborn babies cry. ดังก้องทั่วสถานี Now we haven't got any wise men or shepherds, so we've got porters and we've got tea sellers and we've got you and me. เพราะว่าไม่มีนักปราชญ์ก็เป็นคนขายน้ำชาที่เอาของบรรณาการมาไม่มีคนเลี้ยงแกะก็คือเด็กขนกระเป๋าแล้วก็คนอื่นๆก็คือพวกเราที่นั่งกันที่นี่ The porters came and wished them luck. The porters came and wished them luck. เราเด็กขนกระเป๋าพากันมาอวยพรให้โชคดี Tea sellers brought them tea. เราแม่ค้าขายน้ำชามาให้ And as the rumor spread around, และเมื่อข่าวนี้แพร่สะพัดไปทั่ว they came to platform 3. เราผู้คนพากันมาที่ชานชาลา3 A group of weary passengers กลุ่มนักเดินทางที่เหนื่อยอ่อนล้า who traveled Christmas Day, จากการเดินทางในวันคริสต์มาส who offered them their greetings, ต่างแวะมาทักทาย then turned and went their way. Then turned and went their way. แล้วก็จากไป So that's my version of Christmas in Bangkok. และนี่คือจินตนาการของผมว่าถ้าคริสต์มาสเกิดขึ้นในบริบทกรุงเทพจะเป็นอย่างไร Or maybe instead of Hualampong Station, you might like the Pioneer Tin bus station. หรือ There are ถ้า poor people there. อาจจะไม่ใช่สถานีหัวลำโพงก็ได้อาจจะทับสมัยใหม่นี่อาจจะตลาดหมอชิดสถานีขนส่งหมอชิดก็ได้ It doesn't matter แต่ไม่เป็นไร as long as we realize that Christ was born in poverty. ตราบใดที่เราแต่ละคนตระหนักว่าองค์พระเยซูคริสต์ทรงบังเกิดมาในท่ามกลางความยากจน We can have our decorations if we must, ถ้าเรามีการแต่งที่สวยงาม but the reality is not nice and attractive like all these decorations. แต่ความเป็นจริงนั้นมันไม่ใช่เป็นเรื่องราวของสิ่งที่สวยงามคือบรรยากาศมันไม่ใช่เป็นเรื่องของสิ่งสวยงาม The real world is often different from the way we think. โลกแห่งความเป็นจริงโดยปกติจะต่างจากโลกในจินตนาการของเรา Every day I see young people on the SkyTrain. ผมเห็นคนหนุ่มสาวบนรถไฟฟ้า They are looking all the time at their smartphones. พวกเขาดูแต่โทรศัพท์มือถือ Why can't they talk to one another? เขาไม่คุยกันเลย There's something very unreal about this. มันเป็นเรื่องของโลกของจินตนาการมันไม่ติดดินมันไม่เป็นโลกแห่งความเป็นจริง And if you look over their shoulders at what they are looking at on their smartphones, และถ้าคุณมองข้ามไหลดูว่าพวกเขากำลังดูอะไรในโทรศัพท์ของพวกเขา it's not very interesting, is it? มันไม่สิ่งที่พวกเขาดูมันไม่น่าสนใจเลย Let's not lose track of the real world. ผมหวังว่าเราจะไม่หลงหายหรือหลุดไปจากโลกแห่งความเป็นจริง As Christians, it's very important to live and understand the real world as it is. ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนมันเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นที่เราจะต้องรู้จักโลกแห่งความเป็นจริง Not the world of advertising, ไม่ใช่โลกของการโฆษณา of the media. หรือโลกของนักหนังสือพิมพ์ The real world is here โลกแห่งความเป็นจริงอยู่ที่นี่ when we look at one another, เมื่อเราดูซึ่งกันและกัน when we go home to our friends and our families. เมื่อเรากลับบ้านเจอเพื่อนฝูงพี่น้อง That world and those relationships, those are the real world. เจอครอบครัวความสัมพันธ์เหล่านี้ก็คือโลกแห่งความเป็นจริง Not what is on our smartphone. ไม่ใช่สิ่งที่ปรากฏอยู่บนจอโทรศัพท์เรา Now I'd like to make some suggestions for Christmas, ผมอยากจะเสนอแนะบางอย่างให้กับเรา which pick up from the kind of thinking of John the Baptist and the prophets, ซึ่งเป็นเรื่องต่อเนื่องของสิ่งที่ท่านยอห์นได้เตือนเรา หรือสิ่งที่ผู้เผยพระวจนะทั้งหลายได้ย้ำเตือนเรา
How does John the Baptist's call for justice and simple living อาจารย์ยอน affect us? ขอให้มีความยุติธรรมมีการดำเนินชีวิตที่ชอบธรรมและชีวิตที่เรียบง่าย Here are a few suggestions that our gifts, what kind of gifts? ดังนั้นเวลาเราซื้อของขวัญควรจะเป็นของขวัญแบบไหน I think we should try to give gifts to people that are useful but not extravagant. ผมคิดว่าเวลาเราให้ของขวัญเราควรจะให้ของขวัญกับคนที่เป็นของขวัญที่ใช้ได้แต่ไม่ใช่เป็นของฟุ่มเฟือย Let's not give gifts to impress other people. แล้วเราไม่ควรที่จะให้ของขวัญเพื่อที่จะให้คนอื่นเขาประทับใจหรือได้หน้า I have so far received one Christmas gift as I was leaving England. ตอนที่ผมเดินทางจากประเทศอังกฤษผมได้รับของขวัญคริสต์มาส1 ชิ้น It was a packet of green tea. เป็นชาเขียว1 ห่อ I like green tea. ผมชอบชาเขียว It's extremely healthy. เพราะมันดีสำหรับสุขภาพ If I drink it at 4 o'clock in the afternoon, ถ้าผมดื่มตอน4 โมงเย็นบ่าย it makes me feel fresh and ready for the evening. 4ทำให้ผมรู้สึกกระฉับกระเฉงแล้วก็พร้อมที่จะทำงานต่อสำหรับตอนเย็น So that was a very simple and suitable gift for me. ดังนั้นของขวัญชิ้นนั้นเป็นของขวัญที่เรียบง่ายแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับผม Much better than a box of expensive chocolates. ดีกว่าช็อกโกแลตที่แพงๆ1 กล่อง Let's try over Christmas to recycle things. แล้วก็ในช่วงคริสต์มาสให้เราพยายามรีไซเคิลของเอากลับมาใช้ใหม่ Let's try to avoid plastic bags. ให้พยายามหลบหลีกการใช้ถุงพลาสติก I've been looking at this Christmas tree rather suspiciously. ผมกำลังดูต้นคริสต์มาสต้นนี้อย่างสงสัย I think it's artificial, which is okay. ผมคิดว่าคงเป็นต้นคริสต์มาสปลอมซึ่งก็โอเค But if it was real, แต่ถ้าเป็นต้นคริสต์มาสจริง I'd want to make sure that it was in a pot growing. ผมต้องการให้มันเป็นต้นจริงๆที่กำลังมีชีวิตอยู่แล้วก็อยู่ในกระถางในดิน And that when Christmas was over, และเมื่อหมดเทศกาลคริสต์มาสแล้ว it was going to be replanted. สามารถเอาไปปลูกได้ Because we must protect the environment. เพราะเราจะต้องดูแลสภาพแวดล้อมของโลก So recycle whenever we can. ดังนั้นขอให้เราพยายามเอาของมาใช้อย่าให้ฟุ่มเฟือยหรือสิ้นเปลือง That's part of the simple living that John the Baptist stood for. นี่คือตัวอย่างจากชีวิตของท่านยอนที่เป็นแบบอย่างให้กับเราคือมีดำเนินชีวิตที่เรียบง่าย And we should never overspendแล้ว at เรา Christmas. แล้วเราก็ไม่ควรที่จะใช้จ่ายเกินตัวในช่วงเทศกาลคริสต์มาส I believe that people in Bangkok get into debt. ผมคิดว่าคนในกรุงเทพก็เป็นหนี้เป็นสินเยอะเหมือนกัน That is never a good thing for a Christian. ซึ่งการที่เราเป็นคริสเตียนแล้วมีเป็นหนี้เป็นสินมันไม่เป็นสิ่งที่ดี The only time I believe we should get into debt มีโอกาสเดียวเท่านั้นที่ผมคิดว่าเราสามารถเป็นหนี้เป็นสินได้ is if we are buying a mortgage on something. ก็คือเมื่อเรามีกู้เพื่อที่จะซื้อบ้านหรือทรัพย์สินที่เป็นที่ดิน If we buy a mortgage on a house, it will go up in value. เพราะเวลาเราซื้อบ้านราคาของบ้านจะขึ้น So it's a good investment. มันเป็นการลงทุน But going into debt otherwise has to be repaid with interest. แต่ถ้าคุณเป็นหนี้เป็นสินในเรื่องอื่นๆมันไม่ค่อยดีเพราะว่าคุณจะต้องจ่ายค่าดอกเบี้ยด้วย And Christmas doesn't give us an excuse to do these things. แล้วคริสต์มาสไม่ได้เป็นโอกาสหรือเป็นข้ออ้างที่เราเอามาใช้เพื่อที่จะตัวเองจะสามารถเป็นหนี้เป็นสินได้ And finally, over Christmas, let's do what we can to help the poor. และยิ่งไปกว่านั้นช่วงคริสต์มาสขอให้เราทำสิ่งที่เราสามารถทำได้ในการช่วยคนยากจนยากไร้ There are many people in this city who are poor or dispossessed.
ในกรุงเทพนี้ที่เราอยู่นี้มีหลายคนที่ยากจนหรือไร้ที่อยู่หรือถูกพลัดถิ่นมา There are many refugees and asylum seekers. มีผู้ลี้ภัยหลายคนอยู่ในกรุงเทพ Some years ago at Christchurch, I was part of a prison visiting team. เมื่อหลายปีมาแล้วตอนที่ผมอยู่ที่กรุงเทพและไปคริสตจักร Christchurch ผมอยู่ในกลุ่มที่ไปเยี่ยมคนที่ติดอยู่ในคุก We used to go to the prisons around Christmas time to give presents and hold a service. แล้วเราก็จะไปในคุกเพื่อที่จะเอาของขวัญไปให้นักโทษแล้วก็จัดการนมัสการในวันคริสต์มาส And I'm sure you can think of other things to do to help people who are poorer than ourselves. และผมคิดว่าพวกเราแต่ละคนที่นี่คงคิดได้หลายอย่างในการว่าเราจะทำอะไรบ้างเพื่อที่จะช่วยคนที่ไม่มีโอกาสดีเหมือนกับเรา Because Christ himself was born into poverty. เพราะว่าองค์พระเยซูคริสต์ทรงบังเกิดมาสู่ความยากจน So as we prepare for Christmas, let's hear the words of John the Baptist. ดังนั้นเมื่อเราเตรียมตัวสำหรับวันคริสต์มาสให้เราฟังคำของอาจารย์ยอน Let's heed his advice to prepare the way for the Lord. และให้เราไม่ละเลยคำเตือนที่ท่านบอกว่าจงกระทำมันคาขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้ตรงไป And let's do this responsibly, caring for others, caring for the world around us, the environment. ให้เราทำอย่างด้วยความรับผิดชอบที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมดูแลคนต่างๆที่ด้อยโอกาสทั้งในกรุงเทพแล้วก็ในโลกนี้ And never forgetting that Christ himself was born into poverty. แล้วไม่ลืมเลยว่าองค์พระเยซูคริสต์ทรงมาบังเกิดในท่ามกลางความยากจน Thank you very much for listening. May we end with a short prayer. ขอบคุณที่ทุกท่านฟังด้วยความตั้งใจขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน Father, we thank you for all your gifts to us. พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับของประทานมากมายที่พระองค์ทรงให้เรา For the gift of good health, สำหรับสุขภาพแข็งแรงที่เราได้มีอยู่ of our families, สำหรับครอบครัวของเรา our friendships, สำหรับเพื่อนฝูง for the life of this church, สำหรับคริสตจักรแห่งนี้ for all the relationships and friendships which sustain us. แล้วสำหรับความสัมพันธ์ต่างๆที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้ Thank you, Father, for the opportunities we have, ขอบคุณพระองค์สำหรับโอกาสต่างๆที่เรามี which others do not possess. ที่หลายคนที่ไม่มีโอกาสดีอย่างที่เรามี Thank you, Father, for all those gifts. ขอบคุณพระองค์สำหรับของประทานต่างๆเหล่านั้นที่พระองค์ให้เรา But above all, we thank you for the gift of your Son. แต่ที่สำคัญที่สุดที่เราขอบคุณพระองค์คือที่พระองค์ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์องค์พระเยซูคริสต์ให้กับเรา May we honor him and worship him ขอให้ชีวิต in truth. ขอให้เราถวายเกียรติต่อพระองค์อย่างแท้จริงที่เราจะนมัสการพระองค์อย่างแท้จริงในความจริง Through Jesus Christ our Lord. ใน Amen. พระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน